นวโกวาททุกะคือหมวดสองธรรมมีอุปการะมากสองอย่างหนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัวธรรมเป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลกสองอย่างหนึ่งหิริความละอายแก่ใจสองโอทัปปะความเกรงกลัวทำอันทำให้งามสองอย่างหนึ่งขันติความอดทนสองโสรัจจะความเสงี่ยมบุคคลหาได้ยากสองอย่างหนึ่งบุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อนสองกตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทนติกะคือหมวดสามรัตนะสามอย่างพระพุทธหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่งหนึ่งท่านผู้สอนให้ประชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจตามพระธรรมวินัยที่ท่านเรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อพระพุทธเจ้าสองพระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านชื่อพระธรรมสามหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยชื่อพระสงฆ์คุณของรัตนะสามอย่างพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามด้วยพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่วพระสงฆ์ปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วสอนผู้อื่นให้กระทำตามด้วยอาการที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสามอย่างหนึ่งทรงสั่งสอนเพื่อจะให้ผู้ฟังรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นสองทรงสั่งสอนมีเหตุที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้สามทรงสั่งสอนเป็นอัศจรรย์คือผู้ปฏิบัติตามย่อมได้ผิดอาการที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสามอย่างหนึ่งทรงสั่งสอนเพื่อจะให้ผู้ฟังรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นสองทรงสั่งสอนมีเหตุที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้สามทรงสั่งสอนเป็นอัศจรรย์คือผู้ปฏิบัติตามย่อมได้ประโยชน์โดยสมควรแก่ความปฏิบัติโอวาทของพระพุทธเจ้าสามอย่างหนึ่งเว้นจากทุจริตคือประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจสองประกอบสุจริตคือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจสามทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจมีโลภโกรธหลงเป็นต้นทุจริตสามอย่างหนึ่งประพฤติชั่วด้วยกายเรียกกายทุจริตสองประพฤติชั่วด้วยวาจาเรียกวจีทุจริตสามประพฤติชั่วด้วยใจเรียกมโนทุจริตกายทุจริตสามอย่างฆ่าสัตว์หนึ่งลักช่อหนึ่งประพฤติผิดในกามหนึ่งวจีทุจริตสี่อย่างพูดเท็จหนึ่งพูดส่อเสียดหนึ่งพูดคำหยาบหนึ่งพูดเพ้อเจ้อหนึ่งมโนทุจริตสามอย่างโลภอยากได้ของเขาหนึ่งพยาบาทปองร้ายเขาหนึ่งเห็นผิดจากคองธรรมหนึ่งทุจริตสามอย่างนี้เป็นกิจไม่ควรทำควรจะละเสียสุจริตสามอย่างหนึ่งประพฤติชอบด้วยกายเรียกกายสุจริตสองประพฤติชอบด้วยวาจาเรียกวจีสุจริตสามประพฤติชอบด้วยใจเรียกมโนสุจริตกายสุจริตสามอย่างเว้นจากฆ่าสัตว์หนึ่งเว้นจากลักช่อหนึ่งเว้นจากประพฤติผิดในกามหนึ่งวจีสุจริตสี่อย่างเว้นจากพูดเท็จหนึ่งเว้นจากพูดส่อเสียดหนึ่งเว้นจากพูดคำหยาบหนึ่งเว้นจากพูดเพ้อเจ้อหนึ่งมโนสุจริตสามอย่างไม่โลภอยากได้ของเขาหนึ่งไม่พยาบาทปองร้ายเขาหนึ่งเห็นชอบตามครองธรรมหนึ่งสุจริตสามอย่างนี้เป็นกิจควรทำควรประพฤติอกุศลมูลสามอย่างรากเหง้าของอกุศล
เรียกอกุศลมูลมีสามอย่าง คือโลภะอยากได้หนึ่ง โทสะคิดประทุษร้ายเขาหนึ่ง โมหะหลงไม่รู้จริงหนึ่ง เมื่ออกุศลมูลเหล่านี้หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้วอกุศลอื่นที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดแล้วก็เจริญมากขึ้น เหตุนั้นควรละเสียกุศลมูลสามอย่าง รากเหง้าของกุศลเรียกกุศลมูลมีสามอย่าง คืออาโลภะไม่อยากได้หนึ่ง อาโทสะไม่คิดประทุษร้ายเขาหนึ่ง อาโมหะไม่หลงหนึ่ง ถ้ากุศลมูลเหล่านี้หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้วกุศลอื่นที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดแล้วก็เจริญมากขึ้น เหตุนั้นควรให้เกิดมีในสันดานสัพปุริสบัญญัติคือข้อที่ท่านสัตบุรุษตั้งไว้สามอย่างหนึ่งทานสละสิ่งของตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นสองปัพพชาถือบวชเป็นอุบายเว้นจากเบียดเบียนกันและกันสามมาตาปิตุอุปาทานปฏิบัติมารดาบิดาของตนให้เป็นสุขอาปันนกะปฏิปทาคือปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างหนึ่งอินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์หกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจสองโภชเนมตัญยุตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรไม่มากไม่น้อยสามชาคริยานุโยคประกอบความเพียรเพื่อจะชำระใจให้หมดจดไม่เห็นแก่นอนมากนักบุญกิริยาวัตถุสามอย่างสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญเรียกบุญกิริยาวัตถุโดยย่อมีสามอย่างหนึ่งทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานสองศีลไมยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลสามภาวนาไมยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาสามัญญลักษณะสามอย่างลักษณะที่เสมอกันแก่สังขารทั้งปวงเรียกสามัญญลักษณะไตรลักษณะก็เรียกแจกเป็นสามอย่างหนึ่งอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยงสองทุกขตาความเป็นทุกข์สามอนัตตตาความเป็นของไม่ใช่ตนจตุกะคือหมวดสี่วุฒิคือทำเป็นเครื่องเจริญสี่อย่างหนึ่งสัพปุริสสังเสวะคบท่านผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจที่เรียกว่าสัตบุรุษสองสัทธรรมัสสวนะฟังคำสอนของท่านโดยเคารพสามโยนิโสมนสิการตรีตรองให้รู้จักสิ่งที่ดีหรือชั่วโดยอุบายที่ชอบสี่ธรรมานุธรรมปฏิปติประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมซึ่งได้ตรองเห็นแล้วจากสี่หนึ่งปฏิรูปประเทศวาสะอยู่ในประเทศอันสมควรสองสัพปุริสุปัสสยะคบสัตบุรุษสามอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบสี่ปุเพกตปุญญาตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อนทำสี่อย่างนี้ดูดล้อรถนำไปสู่ความเจริญอาคติสี่หนึ่งลำเอียงเพราะรักใคร่กันเรียกฉันทาคติสองลำเอียงเพราะไม่ชอบกันเรียกโทสาคติสามลำเอียงเพราะเขาเรียกโมหคติสี่ลำเอียงเพราะกลัวเรียกพยาคติอาคติสี่ประการนี้ไม่ควรประพฤติอันตรายของภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่สี่อย่างหนึ่งอดทนต่อคำสอนไม่ได้คือเบื่อต่อคำสั่งสอนขี้เกียจทำตามสองเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องท
ทนความอดอยากไม่ได้ 3. เพลิดเพลินในกามคุณทะยานอยากได้สุขยิ่งขึ้นไป 4. รักผู้หญิงภิกษุสามเณรผู้หวังความเจริญแก่ตนควรระวังอย่าให้อันตรายสี่อย่างนี้ย่ำยีได้ประธานคือความเพียรสี่อย่าง 1. สังวรประธานเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน 2. ปาหานประธานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว 3. ภาวนาประธานเพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน 4. อนุรักษณาประธานเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมความเพียรสี่อย่างนี้เป็นความเพียรชอบควรประกอบให้มีในตนอธิษฐานธรรมคือคำที่ควรตั้งไว้ในใจสี่อย่าง 1. ปัญญารอบรู้สิ่งที่ควรรู้ 2. สัจจะความจริงใจคือประพฤติสิ่งใดก็ให้ได้จริง 3. จาคะสละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจ 4. อุปสมะสงบใจจากสิ่งเป็นข้าศึกแก่ความสงบอิทธิบาทคือคุณเครื่องให้สำเร็จความประสงค์สี่อย่าง 1. ฉันทะพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น 2. วิริยะเพียรประกอบสิ่งนั้น 3. จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ 4. วิมังสามันตรีตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นคุณสี่อย่างนี้มีบริบูรณ์แล้วอาจชักนำบุคคลให้ถึงสิ่งที่ต้องประสงค์ซึ่งไม่เหลือวิสัยควรทำความไม่ประมาทในที่สี่สถาน 1. ในการละกายทุจริตประพฤติกายสุจริต 2. ในการละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริต 3. ในการละมโนทุจริตประพฤติมโนสุจริต 4. ในการละความเห็นผิดทำความเห็นให้ถูกอีกอย่างหนึ่ง 1. ระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด 2. ระวังใจไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง 3. ระวังใจไม่ให้หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลง 4. ระวังใจไม่ให้มัวเมาในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมาปาริสุทธิศีล 4. 1. ปาติโมกขสังวรสำรวมในพระปาติโมกข์เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่พระองค์อนุญาต 2. อินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์ 6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ 3. อาชีวปาริสุทธิเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบไม่หลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิต 4. ปัจจยปัจจเวคขณะพิจารณาเสียก่อนจึงบริโภคปัจจัย 4คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชไม่บริโภคด้วยตัณหาอารักขกรรมฐาน 4.1 พุทธานุสติระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าที่มีในพระองค์และทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่น 2. เมตตาแผ่ไมตรีจิตคิดจะให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุขทั่วหน้า 3. อสุภะพิจารณาร่างกายตนและผู้อื่นให้เห็นเป็นไม่งาม 4. มรณสตินึกถึงความตายอันจะมีแก่ตนกรรมฐาน 4อย่างนี้ควรเจริญเป็นนิจพรหมวิหาร 4.1 เมตตาความรักใคร่ปรารถนาจะให้เป็นสุข 2. กรุณาความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ 3. มุทิตาความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี 4. อุเบกขาความวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ 4อย่างนี้เป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้ใหญ่
สติปัฏฐานสี่หนึ่งกายานุปัสสนาสองเวทนานุปัสสนาสามจิตตานุปัสสนาสี่ธรรมานุปัสสนาสติกำหนดพิจารณากายเป็นอารมณ์ว่ากายนี้ก็สักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกกายานุปัสสนาสติกำหนดพิจารณาเวทนาคือสุขทุกข์และไม่ทุกข์ไม่สุขเป็นอารมณ์ว่าเวทนานี้ก็สักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกเวทนานุปัสสนาสติกำหนดพิจารณาใจที่เศร้าหมองหรือผ่องแผ้วเป็นอารมณ์ว่าใจนี้ก็สักว่าใจไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกจิตตานุปัสสนาสติกำหนดพิจารณาธรรมที่เป็นกุศลหรืออกุศลที่บังเกิดกับใจเป็นอารมณ์ว่าธรรมนี้ก็สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกธรรมานุปัสสนาธาตุกรรมฐานสี่ธาตุสี่คือธาตุดินเรียกปฐวีธาตุธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุธาตุไฟเรียกเตโชธาตุธาตุลมเรียกวายโยธาตุอริยสัจสี่หนึ่งทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจสองสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์สามนิโรธคือความดับทุกข์สี่มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ปัญจกะคือหมวดห้าอานันตริยกรรมห้าหนึ่งมาตุฆาตฆ่ามารดาสองปีตุฆาตฆ่าบิดาสามอรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์สี่โลหิตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไปห้าสังฆเพศยังสงฆ์ให้แตกจากกันกรรมห้าอย่างนี้เป็นบาปอันหนักที่สุดห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานตั้งอยู่ในฐานปาราชิกของผู้ถือพระพุทธศาสนาห้ามไม่ให้ทำเป็นเด็ดขาดอาภินนาหาปัจจเวกห้าหนึ่งควรพิจารณาทุกวันว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้สองควรพิจารณาทุกวันว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้สามควรพิจารณาทุกวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้สี่ควรพิจารณาทุกวันว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นห้าควรพิจารณาทุกวันว่าเรามีกรรมเป็นของตัวเราทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่วเวสารัชกรณธรรมคือทำความกล้าหาญห้าอย่างหนึ่งศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อสองศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยสามพาหุสัจจะความเป็นผู้ศึกษามากสี่วิริยาลัมภะปรารภความเพียรห้าปัญญารอบรู้สิ่งที่ควรรู้องค์แห่งภิกษุใหม่ห้าอย่างหนึ่งสำรวมในพระปาฏิโมกข์เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่ทรงอนุญาตสองสำรวมอินทรีย์คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำได้ในเวลาที่เห็นรูปด้วยในตาเป็นต้นสามความเป็นคนไม่เอิกกระเริกเฮฮาสี่อยู่ในเสนาสนะอันสงัดห้ามีความเห็นชอบภิกษุใหม่ควรตั้งอยู่ในธรรมห้าอย่างนี้องค์แห่งธรรมกถึกคือนักเทศห้าอย่างหนึ่งแสดงธรรมไปโดยลำดับไม่ตัดลัดให้ขาดความสองอ้างเหตุผลแนะนำให้ผู้ฟังเข้าใจสามตั้งจิตเมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังสี่ไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภห้าไม่แสดงธรรมกระทบตนและผู้อื่นคือว่าไม่ยกตนเสียดสีผู้อื่นภิกษุผู้เป็นธรรมกถึกพึงตั้งองค์ห้าอย่างนี้ไว้ในตนธรรมสวนานิสงส์
คืออานิสงส์แห่งการฟังธรรม5 อย่างหนึ่งผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. สิ่งใดได้เคยฟังแล้ว แต่ไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด 3. บรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ 5. จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสพละคือทำเป็นกำลัง5 อย่าง 1. ศรัทธาความเชื่อ 2. วิริยะความเพียร 3. สติความระลึกได้ 4. สมาธิความตั้งใจมั่น 5. ปัญญาความรอบรู้ อินทรีย์ 5ก็เรียกเพราะเป็นใหญ่ในกิจของตนนิวรณ์ 5ทำอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี เรียกนิวรณ์มี 5 อย่าง 1. พอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจ มีรูปเป็นต้น เรียกกามฉันท์ 2. ปองร้ายผู้อื่น เรียกพยาบาท 3. ความที่จิตหดหู่และเคลิบเคลิ้มเรียกถีนมิทะ 4. ฟุ้งซ่านและรำคาญ เรียกอุทธัจจกุกุจจะ 5. ลังเลไม่ตกลงได้ เรียกวิจิกิจฉาขันธ์ 5กายกับใจนี้แบ่งออกเป็น5 กอง เรียกว่าขันธ์ 1. รูป 2. เวทนา 3. สัญญา 4. สังขาร 5. วิญญาณจักกะคือหมวด 6คารวะ6 อย่าง ความเอื้อเฟื้อในพระพุทธเจ้า 1. ในพระธรรม 1. ในพระสงฆ์ 1. ในความศึกษา 1. ในความไม่ประมาท 1. ในปฏิสันฐานคือต้อนรับปราศัย 1. ภิกษุควรทำคารวะ6 ประการนี้สารานิยธรรม6 อย่างทำเป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกถึง เรียกสารานิยธรรมมี6 อย่างคือ 1. เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและรับหลัง 2. เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและรับหลัง 3. เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและรับหลัง 4. แบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณร 5. รักษาศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อนภิกษุสามเณรอื่นๆไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น 6. มีความเห็นร่วมกันกับภิกษุสามเณรอื่นๆไม่วิวาทกับใครๆเพราะมีความเห็นผิดกันทำ6 อย่างนี้ทำผู้ประพฤติให้เป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่นเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันและกันเป็นไปเพื่อความไม่วิวาทกันและกันเป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอายตนะภายใน6ตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์6ก็เรียกอายตนะภายนอก6รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคืออารมณ์ที่มาถูกต้องกายธรรมคืออารมณ์เกิดกับใจอารมณ์6ก็เรียกวิญญาณ6อาศัยรูปกระทบตาเกิดความรู้ขึ้นเรียกจักขุวิญญาณอาศัยเสียงกระทบหูเกิดความรู้ขึ้นเรียกโสตวิญญาณอาศัยกลิ่นกระทบจมูกเกิดความรู้ขึ้นเรียกฆานวิญญาณอาศัยรสกระทบลิ้นเกิดความรู้ขึ้นเรียกชิวหาวิญญาณอาศัยโผฏฐัพพะกระทบกายเกิดความรู้ขึ้นเรียกกายวิญญาณอาศัยธรรมเกิดกับใจเกิดความรู้ขึ้นเรียกมโนวิญญาณสัมผัส6อายตนะภายในมีตาเป็นต้นอายตนะภายนอกมีรูปเป็นต้นวิญญาณมีจักขุวิญญาณเป็นต้นกระทบกันเรียกสัมผัสมีชื่อตามอายตนะภายในเป็น6คือจักขุสัมผัสโสตสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสมโนสัมผัสเวทนา6
สัมผัสนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างมีชื่อตามอายตนะภายในเป็นหกคือจักขุสัมผัสสชาเวทนาโสตสัมผัสสชาเวทนาคานะสัมผัสสชาเวทนาชิวหาสัมผัสสชาเวทนากายสัมผัสสชาเวทนามโนสัมผัสสชาเวทนาธาตุหกหนึ่งปฐวีธาตุคือธาตุดินสองอาโปธาตุคือธาตุน้ำสามเตโชธาตุคือธาตุไฟสี่วายโยธาตุคือธาตุลมห้าอากาศธาตุคือช่องว่างมีในกายหกวิญญาณธาตุคือความรู้อะไรได้สัตตกะคือหมวดเจ็ดอปาริหานิยธรรมเจ็ดอย่างทำไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวชื่อว่าอปาริหานิยธรรมมีเจ็ดอย่างคือหนึ่งมันประชุมกันเนืองนิดสองเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกและพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำสามไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติขึ้นไม่ถอนสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้วสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบทตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้สี่ภิกษุเราใดเป็นผู้ใหญ่เป็นประธานในสงฆ์เคารพนับถือภิกษุเหล่านั้นเชื่อฟังถ้อยคำของท่านห้าไม่รู้อำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้นหกยินดีในที่นาสนะป่าเจ็ดตั้งใจอยู่ว่าเพื่อนภิกษุสามเณรซึ่งเป็นผู้มีศีลซึ่งยังไม่มาสู่อาวาสขอให้มาที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุขทำเจ็ดอย่างนี้ตั้งอยู่ในผู้ใดผู้นั้นไม่มีความเสื่อมเลยมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวอริยทรัพย์เจ็ดทรัพย์คือคุณความดีที่มีในสันดานอย่างประเสริฐเรียกอริยทรัพย์มีเจ็ดอย่างคือหนึ่งศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อสองศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยสามหิริความละอายต่อบาปทุจริตสี่โอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อบาปห้าพาหุสัจจะความเป็นคนเคยได้ยินได้ฟังมามากคือจำทรงธรรมและรู้ศิลปะวิทยามากหกจาคะสละให้ปันสิ่งของตนแก่คนที่ควรให้ปันเจ็ดปัญญารอบรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์อริยทรัพย์เจ็ดประการนี้ดีกว่าทรัพย์ภายนอกมีเงินทองเป็นต้นควรแสวงหาไว้ให้มีในสันดานสัพพุริสธรรมเจ็ดอย่างธรรมของสัตตบุรุษเรียกว่าสัพพุริสธรรมมีเจ็ดอย่างคือหนึ่งธรรมัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเหตุสองอัตถัญญุตาความเป็นผู้รู้จักผลสามอัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักตนสี่มัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักประมาณห้ากาลัญญุตาความเป็นผู้รู้จักการเวลาอันสมควรหกปาริสัญญุตาความเป็นผู้รู้จักประชุมชนเจ็ดปุคละปโรปรัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเรื่องบุคคลสัพพุริสธรรมอีกเจ็ดอย่างหนึ่งสัตตบุรุษประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการคือมีศรัทธามีความละอายต่อบาปมีความกลัวต่อบาปเป็นคนได้ยินได้ฟังมากเป็นคนมีความเพียรเป็นคนมีสติมั่นคงเป็นคนมีปัญญาสองจะปรึกษาสิ่งใดกับใครๆก็ไม่ปรึกษาเพื่อจะเบียดเบียนตนและผู้อื่นสามจะคิดสิ่งใดก็ไม่คิดเพื่อจะเบียดเบียนตนและผู้อื่นสี่จะพูดสิ่งใดก็ไม่พูดเพื่อจะเบียดเบียนตนและผู้อื่นห้าจะทำสิ่งใดก็ไม่ทำเพื่อจะเบียดเบียนตนและผู้อื่นหกมีความเห็นชอบมีเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้นเจ็ดให้ทานโดยเคารพ
คือเอื้อเฟื้อแก่ของที่ตัวให้ และผู้รับทานนั้นไม่ทำอาการดูดทิ้งเสียโพชฌงค์เจ็ดหนึ่งสติความระลึกได้สองธรรมวิจยะความสอดส่องธรรมสามวิริยะความเพียรสี่ปีติความอิ่มใจห้าปัสสัทธิความสงบใจและอารมณ์หกสมาธิความตั้งใจมั่นเจ็ดอุเบกขาความวางเฉยเรียกตามประเภทว่าสติสัมโพชฌงค์ไปโดยลำดับจนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์อัตถกะคือหมวด8โลกธรรม8ธรรมที่ครอบงำสัตว์โลกอยู่และสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามธรรมนั้นเรียกว่าโลกธรรมโลกธรรมนั้น8อย่างคือมีลาภหนึ่งไม่มีลาภหนึ่งมียศหนึ่งไม่มียศหนึ่งนินทาหนึ่งสรรเสริญหนึ่งสุขหนึ่งทุกข์หนึ่งลักษณะตัดสินธรรมวินัย8ประการธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจหนึ่งเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์หนึ่งเป็นไปเพื่อความสะสมกองกิเลสหนึ่งเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่หนึ่งเป็นไปเพื่อความไม่สันโดษยินดีด้วยของมีอยู่คือมีนี่แล้วอยากได้นั่นหนึ่งเป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะหนึ่งเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านหนึ่งเป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากหนึ่งธรรมเหล่านี้พึงรู้ว่าไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสั่งสอนของพระศาสดาธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดหนึ่งเป็นไปเพื่อความปราศจากทุกข์หนึ่งเป็นไปเพื่อความไม่สะสมกองกิเลสหนึ่งเป็นไปเพื่อความอยากอันน้อยหนึ่งเป็นไปเพื่อความสันโดษยินดีด้วยของมีอยู่หนึ่งเป็นไปเพื่อความสงัดจากหมู่หนึ่งเป็นไปเพื่อความเพียรหนึ่งเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายหนึ่งธรรมเหล่านี้พึงรู้ว่าเป็นธรรมเป็นวินัยเป็นคำสั่งสอนของพระศาสดามรรคมีองค์8 1. สัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบ 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะทำการงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ 6. สัมมาวายามะเพียรชอบ 7. สัมมาสติระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบ ในองค์มรรคทั้ง8นั้นเห็นชอบดำริชอบสงเคราะห์เข้าในปัญญาสิกขาวาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบสงเคราะห์เข้าในศีลสิกขาเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจไว้ชอบสงเคราะห์เข้าในจิตตสิกขานวกะคือหมวด9มาละคือมนทิน9อย่างโกรธหนึ่งโลภหลู่คุณท่านหนึ่งริษยาหนึ่งตรานีหนึ่งมายาหนึ่งมักอวดหนึ่งพูดปดหนึ่งมีความปรารถนาลามกหนึ่งเห็นผิดหนึ่งทัศกะคือหมวด10อากุศลกรรมบท10จัดเป็นกายกรรมคือทำด้วยกาย3อย่าง 1. ปาณาติบาตทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงคือฆ่าสัตว์ 2. อาทินนาทานถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย 3. กาเมสุมิจฉาจารประพฤติผิดในกามจะเป็นวจีกรรมคือทำด้วยวาจา4อย่าง 4. มุสาวาทพูดเท็จ 5. ปิสุนาวาจาพูดส่อเสียด 6. พารุสวาจาพูดคำหยาบ 7. สัมผัสปราปะพูดเพ้อเจ้อจัดเป็นมโนกรรมคือทำด้วยใจ3อย่าง 8. อภิชฌาโลภอยากได้ของเขา 9. พยาบาทปองร้ายเขา 10. มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากครองธรรมกรรม10อย่างนี้เป็นทางบาปไม่ควรดำเนินกุศลกรรมบท10
จัดเป็นกายกรรม3 อย่างหนึ่งปานาติปาตาเวรมณีเว้นจากทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง 2. อาทินนาทานาเวรมณีเว้นจากถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย 3. กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเว้นจากประพฤติผิดในกามจัดเป็นวจีกรรม4 อย่าง 4. มุสาวาทาเวรมณีเว้นจากพูดเท็จ 5. ปิสุนายวาจายะเวรมณีเว้นจากพูดส่อเสียด 6. ภรุสายะวาจายะเวรมณีเว้นจากพูดคำหยาบ 7. สัมผัสปลาปาเวรมณีเว้นจากพูดเพ้อเจ้อจัดเป็นมโนกรรม3 อย่าง 8. อนาพิชชาไม่โลภอยากได้ของเขา 9. อพยาบาทไม่พยาบาทปองร้ายเขา 10. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบตามครองธรรม บุญกิริยาวัตถุ10 อย่าง 1. ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน 2. ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล 3. ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา 4. อาปัจจายนามัยบุญสำเร็จด้วยการประพฤติถ่อมตนแก่ผู้ใหญ่ 5. เวยาวัจจะไมยบุญสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบ 6. ปฏิทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ 7. ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ 8. ธรรมัสสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม 9. ธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม 10. ทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรงธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนือง10 อย่าง 1. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าบัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ 2. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย 3. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าอาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้ 4. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ 5. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ 6. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 7. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าเรามีกรรมเป็นของตัวเราทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว 8. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ 9. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าเรายินดีในที่สงัดหรือไม่ 10. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองว่าคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลังนาถการณธรรมคือธรรมที่พึ่ง10 อย่าง 1. ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย 2. พาหุสัจจะความเป็นผู้ได้สดับตรัสฟังมาก 3. กัลยาณมิตตาความเป็นผู้มีเพื่อนดีงาม 4. โสวัจจสตาความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย 5. กิงกรณีเยสุทัคคตาความขยันช่วยเอาใจใส่ในกิจธุระของเพื่อนภิกษุสามเณร 6. ธรรมกามตาความใคร่ในธรรมที่ชอบ 7. วิริยะเพียรเพื่อจะละความชั่วประพฤติความดี 8. สันโดษยินดีด้วยผ้านุ่งผ้าห่มอาหาร
ที่นอนที่นั่งและยาตามมีตามได้ 9. สติจำการที่ได้ทำและคำที่พูดแล้วแม้นานได้ 10. ปัญญารอบรู้ในกองสังขารตามเป็นจริงอย่างไรคาถาวัตถุคือถ้อยคำที่ควรพูด10 อย่าง 1. อาปิชกถาถ้อยคำที่ชักนำให้มีความปรารถนาน้อย 2. สันตุติกถาถ้อยคำที่ชักนำให้สันโดษยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ 3. ปวิเวกถาถ้อยคำที่ชักนำให้สงัดกายสงัดใจ 4. อสังสักขกถาถ้อยคำที่ชักนำไม่ให้ละคนด้วยหมู่ 5. วิริยารัมภกถาถ้อยคำที่ชักนำให้ปรารภความเพียร 6. ศีลกถาถ้อยคำที่ชักนำให้ตั้งอยู่ในศีล 7. สมาธิกถาถ้อยคำที่ชักนำให้ทำใจให้สงบ 8. ปัญญากถาถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดปัญญา 9. วิมุตติกถาถ้อยคำที่ชักนำให้ทำใจให้พ้นจากกิเลส 10. วิมุตติญาณทัสสนกถาถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดความเห็นในความที่ใจพ้นจากกิเลสเรียกเกี่ยวกับรูปอนุสติคืออารมณ์ควรระลึก10 ประการ 1. พุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า 2. ธรรมานุสติระลึกถึงคุณของพระธรรม 3. สังฆานุสติระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ 4. ศีลานุสติระลึกถึงศีลของตน 5. จาคานุสติระลึกถึงทานที่ตนบริจาคแล้ว 6. เทวตานุสติระลึกถึงคุณที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา 7. มรณสติระลึกถึงความตายที่จะมาถึงตน 8. กายคตาสติระลึกทั่วไปในกายให้เห็นว่าไม่งามน่าเกลียดโสโครก 9. อานาปานสติตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก 10. อุปสมานุสติระลึกถึงคุณพระนิพพานซึ่งเป็นที่ระงับกิเลสและความทุกข์ปกิณณกะคือหมวดเบ็ดเตล็ดอุปากิเลสคือโทษเครื่องเศร้าหมอง16 อย่าง 1. อวิชชาวิสมะโลภะละโมบไม่สม่ำเสมอคือความเพ่งเล็ง 2. โทสะร้ายกาจ 3. โกฏะโกรธ 4. อุปนาหะผูกโกรธไว้ 5. มัคคะลบหลู่คุณท่าน 6. ปราศะตีเสมอคือยกตัวเทียมท่าน 7. อิจฉาริษยาคือเห็นเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้ 8. มัจฉริยตนี 9. มายามารยาคือเจ้าเล่ห์ 10. สาเถยะโอ้อวด 11. ธรรมภะหัวดื้อ 12. สารัมภะแข่งดี 13. มานะถือตัว 14. อติมานะดูหมิ่นท่าน 15. มาทะมัวเมา 16. ปมาทะเลินเล่อโพธิปักขิยธรรม37 ประการสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8